ที่บ้านฝนตกแรงมากนะคะนานเป็นชั่วโมงแล้วค่ะที่บ้านเพื่อนๆฝนตกหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้อากาศร้อนอยู่หลายวันค่ะตอนนี้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ